เป็นระบบเกียร์2ชั้นนะครับแกะเข้ามาถึงข้างในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะประกอบชุดเกียร์ก่อนนะครับมันก็สะดวกขึ้นเนาะต่างจากไขควงมือหมุนเพราะบางทีงานเราเยอะๆพวกงานประกอบคอมงานประกอบโต๊ะตู้เตียงอะไรที่เราซื้อมาใหม่ในบ้านเวลาเราใช้ไขควงมันจะเมื่อยนะครับหรือบางทีเราไม่อยากใช้สว่านตัวใหญ่เพราะว่ามันหนักอะไรเงี้ยเราก็ใช้ไขควงไฟฟ้าพวกนี้ช่วยได้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาแกะดูไขควงไฟฟ้าของเจียปู้ครับรุ่น10นิวตันนะครับสำหรับไขควงตัวนี้เป็นไขควงไฟฟ้าที่เขาบอกว่าแรงประมาณ10นิวตันนะครับภายในมันก็จะมีประมาณนี้นะวิธีการแกะก็มีน็อตอยู่2ตัวนะครับเนี่ยน็อตล็อกด้านท้าย2ตัวแล้วก็มีสลักล็อกตรงนี้นะครับมีสลักล็อกฝั่งหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับงัดออกเฉยๆแบบนี้เผื่อใครอยากจะงัดเงี้ยมาเปลี่ยนแบตนะครับสำหรับส่วนประกอบมันก็จะมีตัวมอเตอร์นะแล้วก็มีชุดเกียร์ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับเนี่ยชุดเกียร์ตัวนี้เป็นเหล็กตรงนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งชุดเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถอดออกได้นะแต่ว่าต้องประกอบกับตำแหน่งเดิมนะ ชุดเกียร์มันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราต้องเอามาประกอบฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยสลับผมนี่ชอบแงะดูอยู่แล้วมันไม่มีการล็อกอะไรนะถ้าดึงมานิดหน่อยคือหลุดเลยละเป็นระบบเกียร์2ชั้นนะครับแกะเข้ามาถึงข้างในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะประกอบชุดเกียร์ก่อนนะครับมันทดรอบไปหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย2ชั้นเลยนะเฟืองมันเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นฝั่งมอเตอร์นะลองกดดูมอเตอร์รอบจัดเหมือนกันนะเนี่ยประกบเข้าไปกับชุดเกียร์เพื่อล็อกมันไว้ก่อนประกอบเรียบร้อยครับเป็นเฟืองทดรอบประมาณ2ชั้นนะครับไม่จำเป็นก็อย่างเงี้ยเล่นนะแต่ว่าผม อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์จะประกอบกันอยู่ประมาณนี้แบตมันผมว่าเปลี่ยนเป็นตัว 3,000 จะดีกว่านะแล้วก็จุดตรงเนี้ยหาฉนวนอะไรมาลองก็จะดีนะมันดูแบบเสียวๆไปไม่ได้ลองฉนวนอะไรเลยมาดูฝั่งวงจรควบคุมแล้วก็จะมีพวก IC ควบคุมเยอะเหมือนกันนะนี่ครับเป็น IC ชาร์จแล้วก็พวก IC น่าจะควบคุมการเดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้แต่แบตน่าจะประมาณ 1,200 นะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกลับกันดีกว่านะครับประกอบเข้าออกผมว่ามันล็อกมันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะค่อนข้างยากสำหรับใครที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแกะออกเนาะมันใช้พวกล็อกต่างๆล็อกแกนไว้แบบนี้นะครับเราอาจจะต้องใช้กาวร้อนมาล็อกตัวนี้ไว้อีกทีหนึ่งไม่ให้มันขยับเนาะดูมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะลองฉนวนโฟมไว้หน่อยยัดโฟมกันมันเลื่อนไว้หน่อยเนาะกันแบตมันเลื่อน
ประกอบฝั่งด้ามก่อนนะครับแบบนี้ดีกว่าประกอบประมาณนี้โอเคครับประกอบเรียบร้อยแล้วผมก็หาวิธีแกะไปแกะมานึกว่าสติกเกอร์มันมีสว่างมีตะปูเกลียวอยู่ตรงนี้นะมีน็อตอยู่ตรงนี้ไม่มีนะเป็นระบบล็อกด้วยตัวฝาหน้าแบบนี้เฉยๆนะแล้วก็มีรูน็อตอยู่2ตัวด้านหลังสำหรับวงจรและก็พวกแบตพวกชุดเกียร์ผมก็แกะให้ดูแล้วนะมอเตอร์ก็เราก็เห็นกันแล้วสำหรับของในกล่องมันก็จะมีพวกเนี่ยครับหัวนี่มาให้เยอะมากพวกดอกสว่านชนิดต่างๆเนี่ยกับพวกนี้เป็นบล็อกเล็กๆแบบนี้ก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์สำหรับการพวกประกอบหรือว่าถอดพวกเคสคอมอะไรต่างๆเนาะที่มันเป็นบล็อกแบบนี้พวกทอร์กพวกแรงบิดก็ถือว่าใช้ได้นะผมลองเล่นดูแล้วแบตถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ใช้ได้นานอยู่นะหรือว่าถ้าใครอยากได้ความจุสูงๆก็ไปหาซื้อแบตพวก 3,200 มิลลิแอมป์นะครับแบต18650นั่นแหละเอามาเปลี่ยนนะครับก็ได้ส่วนพวกวงจรผมว่ามันน่าจะทนอยู่วัสดุมันก็เป็นฝั่งนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับแล้วก็มือจับพวกนี้เป็นพลาสติกนุ่มอยู่แต่ว่าถ้าตกจากที่สูงมากๆก็อาจจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใช้ธรรมดาทั่วไปผมว่าก็โอเคอยู่ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ชุดเกียร์ก็เป็นเหล็กนะเท่าที่เราแกะดูเมื่อกี้นะครับทดรอบ2ชั้นเกียร์มันเลยให้แรงบิดที่ค่อนข้างสูงเป็นมอเตอร์รอบจัดแล้วก็ทดรอบเอานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากแกะโมดิฟายนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนาะที่มีไขควงตัวนี้หรือว่าแพลนว่าจะซื้อไขควงไฟฟ้ามาใช้นะครับมันก็สะดวกขึ้นเนาะต่างจากไขควงมือหมุนเพราะบางทีงานเราเยอะๆพวกงานประกอบคอมงานประกอบโต๊ะตู้เตียงอะไรที่เราซื้อมาใหม่ในบ้านเวลาเราใช้ไขควงมันจะเมื่อยนะครับหรือบางทีเราไม่อยากใช้สว่านตัวใหญ่เพราะว่ามันหนักอะไรเงี้ยเราก็ใช้ไขควงไฟฟ้าพวกนี้ช่วยได้นะครับถ้างานเราไม่เยอะนะครับถ้างานเยอะเราก็ต้องใช้พวกสว่านไฟฟ้านะครับสว่านตัวใหญ่มันก็จะดีกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานเล็กๆประกอบคอมพวกถอดพวกน็อตคอมอะไรต่างๆก็ช่วยเบาแรงเรานะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ